อ่านแล้วอบอุ่นหัวใจสัมผัสได้ถึงความรักและความห่วงใยจริงๆสำหรับคู่ปู่หลานคุณปู่ไพวงกับหลานสาวสุดที่รักน้องปีใหม่ลูกสาวแอฟทักษอรกับสงกรานต์เตชนารงค์ที่มีมาให้เห็นตั้งแต่ไหนแต่ไรโดยล่าสุดคุณปู่ไพวงได้โพสต์ภาพคู่น้องปีใหม่ย้อนไปในวันที่ไปร่วม งานไว้อาลัยคุณพ่ออนุสรภักสุขเจริญคุณพ่อของแอฟทักษอรพร้อมกับแคปชั่นน่ารักน่ารักที่อ่านแล้วอบอุ่นหัวใจมากว่าคุณตาเป็นทางช้างเผือกอยู่บนฟ้าปู่จะเป็นแท็กซี่ให้ปีใหม่อยู่ทางนี้สบายสบายช่างดีต่อใจจริงๆโมเมนต์นี้จนแม่แอฟก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าขอบพระคุณกับคุณปู่ด้วยรักและเคารพค่ะคุณปู่ไพวงทำเอาชาวเน็ตที่เห็นต่างพากันชื่นชมคุณปู่กับความน่ารักที่มีกับน้องปีใหม่และพากันเข้ามาคอมเมนต์เช่นชอบแคปชั่นคุณปู่ค่ะน่ารักคุณปู่รักและห่วงใยปีใหม่เสมอหลานคนโตที่น่ารักน่าเอ็นดูค่ะคุณปู่น่ารักที่สุดน้องปีใหม่ทิ้งปู่แบบรักมากแคปชั่นคุณปู่เลิศที่สุดน่ารักอบอุ่นหัวใจแทนเลยค่ะความรักความห่วงใยที่มีต่อหลานสาวเอ็นดูแคปชั่นปู่คุณปู่กับคุณหลานน่ารักมากเลยค่ะน้องปีก็เหมือนคุณพ่อมากสำเนาถูกต้องแป๊ะน่ารักจังเลยค่ะคุณปู่อบอุ่นหัวใจจังเลยค่ะคุณปู่น่ารักมากมากค่ะคุณปู่รักปีใหม่มากๆชื่นชมแคปชั่นคุณปู่คุณปู่น่ารักน่านับถือเป็นที่เคารพยกย่องของ FC มากมากเลยค่ะคุณน้าปู่คิดถึงบอสปีแล้วค่ะคุณปู่น่ารักที่สุดค่ะขอให้คุณปู่สุขภาพแข็งแรงค่ะ